รู้หรือไม่สภาวะโลกร้อนทำให้พายุรุนแรงเร็วขึ้นจับข่าวคุยจะเล่าให้ฟังก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จับข่าวคุยด้วยนะจากกระแสการตื่นตัวของพายุโนรูทวีกำลังรุนแรงจากระดับ1เป็นระดับ5ในเวลาอันรวดเร็วและคาดไม่ถึงจนทำให้ฟิลิปปินส์รับมือแทบไม่ทันนักวิทยาศาสตร์หลายท่านตั้งข้อสังเกตพายุที่มีความทวีรุนแรงได้เร็วยิ่งขึ้นซึ่งต่างเชื่อว่ามาจากสภาวะโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศสาเหตุปัจจัยมีผลต่อกำลังแรงของพายุคือลมระดับบนรอบพายุและความอุ่นของน้ำทะเลจึงเป็นเหตุผลให้สภาวะโลกร้อนเป็นปัจจัยสำคัญที่เป็นเชื้อเสริมกำลังให้กับพายุได้นั่นเอง